ตีบขรุขระผนังหลอดเลือดนี่จะขรุขระตลอดแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบประสาทอธิบายความผิดปกติของหลอดเลือดในสมองตีบตันเกิดจากภาวะไขมันไปเกาะที่ผนังทำให้หลอดเลือดแคบลงส่งผลให้การลำเลียงเลือดลดน้อยลงสัญญาณเตือนของโรคนี้คือหน้าเบี้ยวแขนขาอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่งพูดไม่ชัดพูดลำบากตาข้างใดข้างหนึ่งมัวปวดศีรษะรุนแรงเฉียบพลันอาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นทันทีรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดแล้วอย่าว่ารอจะดูอาการว่าดีขึ้นไม่ดีขึ้นคือเป็นแล้วให้ควรจะรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเพราะว่า1 นาทีที่สมองขาดเลือดจะมีเซลล์สมองเนี่ยตายไปประมาณ2 ล้านเซลล์นั้นถ้าเรายิ่งทิ้งไว้นานก็จะมีเซลล์สมองที่ตายมากขึ้นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดตีบคือความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคหัวใจการเต้นของหัวใจผิดจังหวะไขมันในเลือดสูงการสูบบุหรี่ขาดการออกกำลังกายภาวะหลอดเลือดตีบจะพบมากในผู้สูงอายุเพราะหลอดเลือดหนาแข็งขึ้นสาเหตุจากคราบหินปูนและไขมันไปเกาะทำให้ช่องทางที่เลือดไหลผ่านแคบลงรวมทั้งพบว่าเพศชายมีปัจจัยเสี่ยงเป็นโรคนี้มากกว่าผู้หญิงคือปัจจุบันเราพบว่ามีเยอะขึ้นนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าคนไทยอายุยืนมากขึ้นเพราะโรคนี้ส่วนใหญ่ก็จะพบในคนสูงอายุเพิ่มขึ้นด้วยนะคะแล้วก็เราอาจจะมีพฤติกรรมการทานอาหารที่ทานเค็มหรือว่าทานของมันนะคะก็จะมีคนที่จะมีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะก็เราก็พบว่ามีคนเป็นโรคนี้ก็เป็นมากขึ้นนะคะการรักษาต้องทำให้เลือดไหลเวียนปกติขึ้นอยู่กับชนิดความรุนแรงและระยะเวลาที่ผู้ป่วยมีอาการหากผู้ป่วยเข้ารับการรักษาเร็วจะลดความพิการและอัตราการเสียชีวิตวิธีการรักษาอาจจะใช้ยาละลายริ่มเลือดภายในระยะเวลาไม่เกิน4 ชั่วโมงครึ่งปัจจุบันคนไทยป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง 2-3 ล้านคนของจำนวนประชากรทั่วประเทศและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น 400,000 คนต่อปี